He asked his son send him money. Five and then family. Buying food. Because he get money from his son and buy food. Yes, okay. Buying food. Yeah. So, you okay? Yeah. วันนี้ผมจะถามอันนี้เราเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา Let's go to shock and crisis ปัญหาว่าเรื่องแห้งแล้งนี่ได้กระทบกับเราปีผ่านมา โทบเพราะว่าหนาแหละ เพราะว่ากระทบหน้าลูกเนาะ หนาลูกหนาเจือนั้นชุดพิเศษเดี๋ยวน้ำร้ายเลยมันเดี๋ยวนี้เลยเป็นโดนหินหมดหนา น้ำท่วมบ่กระทบดูแห้งแล้งเห็นมี บ่ แห้งแล้งบ่คือกัน อันบ่เป็นแห้งแล้ง น้ำท่วมมา เป็นน้ำท่วมน้ำท่วมแล้วมันทะลุจนออกหมดนะบ่อนใดสิ่งที่บ่เจือนั่นแหละมันเอามาหินเหมือนกองซะหมด no drought but flood is effect flood but ว่าเรื่องเขายังต่างๆนี่เป็นพยาธิยังต่างๆนี่พอนะครับกระทบบ่มีบ่ บ่มี บ่มีเนาะ มีแต่มันเจือนอย่างเดียว สัตว์เลี้ยงตายในปีพันมามีบ่ มี ปีกายพอเลี้ยงบ่ เลี้ยงปีกายมี โอ้ ควายตาย5ตัว ค่อยพอเนาะ แม่น โอ้ย livestock die he lost 5 buffalo สักยาก็บ่ทน ธรรมดาตัวหนึงเท่าใดควายนี่ Yes. โอ้มันว่าบ่ได้ตัว10ไล่ราคามันก็ตัว10ขึ้นหน้า So he has buffalo or he has buffalo? he has last year Okay, and they died. yeah เฮ้ยแต่ว่าแพทย์เขามาซักยาก็บ่ทนน่ะตาย Okay. But he's because they died. That's why we couldn't write them down. Yes, but you can write Yeah. here now that it's a big loss. But in the past 12 months, he has had buffaloes. now he mentioned that Yeah, he had but he had. yeah, Okay, he had so we had buffalo here. How many buffaloes did he จะ have ตัว last year? ควายที่ว่าพอมีปีกาย ควายทั้งหมด5ตัวตายหมด ตัวฝ่าย Were they more important than the chicken? because he didn't mention Yeah, five but yeah now he ask mention again. โอเคอันนั้นพอเมื่อกี้นะเพราะว่าบ่เรื่องสัตว์เลี้ยงกันบ่เรื่องปีผ่านมาเนาะ12 ปี12 เดือนปีผ่านมาแม่นเฮาจะมีควายแม่นบ่แสดงว่าต้อง นี่มันแปลว่ามันเป็นปีกายเป็นปีก้นพุ่นตั้งแต่ว่าวันที่1เดือน1ปีเลี้ยวมาจึงฮอดวันที่อันนั้น12เดือน12ปีนี้ก็ถือว่ามันบ่ได้เลี้ยงแล้วดิผ่านมาหันมาฮอดระยะปีกายหันน่ะเป็นถือว่าเป็นมี ยังมีโอ้ explain เฉพาะปี2018แต่มันบ่เลี้ยงเลยนะ เฉพาะปี2018มีบ่ปี บ่มี บ่มี 2017ทันมี since actually สินะ since 2017 that he had it's not 18 it's not last year so it's 2018นี่บ่มี2017ทันมีตายหมดสินะ So it shocks you, don't put anything. Yeah. And พอเรื่องราคาอาหารในท้องตลาดเพิ่มขึ้นนี่มันกระทบต่อพออันนี้ผู้สร้างว่าเพราะว่าเรื่องว่ากระทบกับพวกนั้นส่วนหลายพวกก็มีแต่มือซื้อดำดีกับหน่วยนี่ซื้อละบ่มีปัญหาเรื่องอื่นๆเกิดขึ้น และเรื่องเขาบ่ได้ลงทุนลงยังเฮ็ดเนาะพี่พันธุ์เนาะ บ่ได้เห็นหยัง บ่ได้เสียที่ดินหยังต่างๆบ่ บ่มีแต่เสียเรื่องที่ดินอันเรื่องนาซื่อ นี่นะ ๆนากับบนอยู่นี่กับบนส่วนตัวกำลังไปเลี้ยงแกะ เป็นหยังเสียนั่นแหละ เสียภาษีอากรนี่ เสียภาษีธรรมดาแม่นเรื่องเสียอื่นบ่มี คนใดครอบครัวที่เป็นเลยว่าสบายมีบ่ ผ่านมานี่ก็ขอสบายอยู่บ่เป็นหยัง ไม่เป็นหยังเนาะ บ่เป็นหยัง แสดงว่ากับสิมีเนาะมีแต่ว่าปัญหาน้ำท่วมซื่อๆแสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเฮาที่ว่ากระทบต่อการดำรงชีวิตของครอบครัวเฮาก็มีแต่น้ำท่วมซื่อ น้ำท่วม ปัญหาอื่นบ่มี อันอื่นบ่มี การ น้ำท่วมนาเนี่ย สุขภาพคนในครอบครัว สุขภาพไม่แข็งๆอยู่ยังบ่มีปัญ บ่ได้ หา เกิดอุทกภัยบ่มีหยังเลยเนาะ บ่มีหยัง Okay, so he said only one flood. Only one flood. Yeah.
No rising prices for crops for nothing food. because he didn't sell anything. Yeah, but did he have The to pay price. more for food? Yes, but he said no. No? Okay, I'm just checking with you. Okay. So everything. All right. Then you asked the flood about what was the impact when it happened. So I don't know เกิดปัญหาคือน้ำหวานเราพบต่อพวกเราพบต่อหน้าเขาแต่เมื่อเกิดปัญหานี้พอได้เขาไปหาสอบเครื่องปลาพดงสอบไปเก็บนอเก็บหยังมากินบ่มาแก้ไขปัญหาบ่ บ่เพราะว่าเวลาน้ำท่วมน้ำออกไปอะแต่เขากำลังปลูกเขาเนาะกำลังปลูกเขาแล้วตอนนั้นเขายังมีเขากินเขาบ่ทันหมดเถื่อแล้วเราเป็นบ่ได้ไปชงหยัง forest because he said at the time they still have rice Okay. food No. Yeah. และวิธีแก้ไขของพ่อในกรณีที่ว่าโอ้มันกระทบอันนี้พอได้หาสอบทางแก้ไขอันอื่นบ่เช่นว่า อันโศกันโศก บ่แนวนี้ตาม โศกบ่ได้พอเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังโศกทิศทางจะอยากได้โลท่านไปดุดไปกว่าท่านแต่ว่ายังบ่มีเงินนี่ไปจ้างเขาไปดุดไปกว่าท่านเดี๋ยวนี้ถ้าลูกเขาว่าโอ้มีเบี้ยมีเงินบ่จะฝากมาให้พ่อแม่แล้วก็จะมากวาดนะแต่เดี๋ยวนี้ลูกยังบ่ทันได้เถื่อบ่ทันได้เงินสินะมีเงินบ่คมหมดนั่นแหละลูกเพิ่นก็หาเงินบ่ทันได้แล้วมันยังบ่ทันเฮ็ดหยังยังเป็นมักหินบ่ลงต้นเต้นอยู่แหละเดี๋ยวนี้น่ะ ในวิธีการเรื่องของแก้ไขเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ยังบ่เห็นหยังเพราะว่าเอากสิกรรมหั่นเนาะเอากสิกรรมของบ่กวาดให้เนาะก็บ่กวาดให้ก็ว่าโอ้เฮ็ดหน้าบ่ได้แล้วแค่นบ่เอารถบ่จุกมากวาดนี่เฮ็ดหน้าบ่ได้แล้วกสิกรรมเขาเขาไปยังดินแล้วนะอยู่ที่ดินก่อนนะกินอันนั้น อันนี้เป็นช่วงที่ว่ามันเกิดน้ำแห้งน้ำท่วมช่วงเดือนใดพอ เดือนเก่า เดือนเก่าเดือนเก่า happen on เดือนเก่าฮอดเดือน10เดือน10 September October They had this food shortage also in September and October. Yes? Can you ask August Yeah. August to October August Yeah, to so it October. is not related to food flood because he didn't have any. The food ซ้ำเทียงนาผัดเทียงนาอยู่โมเข็มน้ำเสียเดี๋ยวนี้เทียงนาก็ Affect his, ฮักเลยเดี๋ยวนี้เทียงนาน่ะ but it's not related to food What? No. no I mean this flood actually flood happened on the September and October and about the food shortage they happen on August to October Okay. Well, we ask it later because there is one question. Okay. and next What about the adaptation mechanism? No. No, He didn't do any. didn't do anything. วันนี้พอจะถามว่าบอลที่พอไปเอาไม้พองไปเอาหน่อไม้เอียงต่างๆไก่บ่จากเพื่อนเข้าไป ก็พอดีลักหนึง หลักหนึ่ง1 kilometer he said กิโลเมตร 1 kilometer. กิโลเมตร เขาไปเอาส่วนใหญ่เขาไปไหนเขาย่างไปขี่รถไป เอารถไทยไป เอารถ เอารถไถนาไป พอมีไทนาเลยเนาะ เอารถไถนาไปแล้วก็ไปตัดแล้วก็ซื้อรถไถนามา he used the iron buffalo Other. ในระยะ10 ปีผ่านมานี่นับแต่ปี2009หาปัจจุบันนี่พอยังได้เข้าไปตัดใหม่บ่หรือว่าเศร้าแล้วหรือว่า บ่ฮักก็ปีนี้ยักเลี้ยงไก่เลยมันไปตัดซื่อๆผ่านมานี่บ่ได้ ตัดใหม่มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง อันเฮ็ดกันนี่เป็นมือซื้อเอาคือซื้อ ซื้อเอา ซื้อเอา ตัด บ่ตัดบ่ได้ตัด he stopped ระยะที่ผ่านมาบ่ได้ตัดไม้ตัดต้น timber extraction due to แต่ว่ามีกิจการว่ายักสร้าง เป็นหยังเฮาคือบ่ตัดหยัง มันบ่มีไม้ให้หนู because it is no มันบ่มี more แล้วก็ timber บนไก่บนหม้อเนาะมันเขาเจ้าหัวหาหมดเขาบ่อยากตัด and เขาบ่ให้ตัด In the forest, there's no more timber. yeah it's no more big timber เวลาเฮ็ดเขาเอามาขายเรามีแต่ซื้อเอาเท่านั้น so he just buy from people they said and number 2อันในฟื้นนี่ระยะแต่10 ปีก่อนครับปัจจุบันนี้พอได้
ยังก่อนได้ไปสอบมันเพิ่มขึ้นบ่ลดลงหรือว่า อันเรื่องไปซอกกันบ่ได้ซอกจักปีมีแต่เขาบ่ซื้ออยู่กับเพื่อนเขาบ่หรือว่า ได้ไรมันบ่ เขาตั้งมาขายบ่ ได้ไรนะซื้อหลายขึ้นหรือว่าได้ไร อันน่ะซื้อนี่รุด อืม ซื้อรุดเพราะว่ามันนำมือนับบ่มีไม้ดูดิบ่มีไม้แล้วแหละมันเขาบ่ซื้อรุดเพราะว่าตัวเองก็เพื่อนก็บ่ทันมีบ่อนที่ดังไฟนั่นเด้เลยเอาเตาแก๊สทันมาดังเลยซื้อสินะ อืม เป็น so he didn't collect firewood didn't collect firewood because he used the gas you know gas Mm. เครื่องปลาของดงเนี่ยพอนับแต่ปี2009หาปัจจุบันเนี่ยพอยังมีการเก็บกู้เครื่องปลาของดงคือเก็บกู้ใบปองบอหรือว่าเก็บกู้หน่อไม้นี่เพิ่มขึ้นคือซ้ำเก่าหรือว่าลดลง อันนั้นบ่ได้เก็บจักเทื่อบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเลยบ่มีเลยตัวนั้นน่ะตัวนั้นบ่มีเลยบ่ได้เก็บเครื่องปลาของโรงมาค้ำมาขายจังซั่นสิบ่มีเลย บ่คือพอ บ่มีเลย พอเก็บอันนั้นน่ะพอตัดไม่ฟองเลย ไม่โกก็5ปีเดียว5ว่ามีกิจการนี่แหละผ่านมาบ่มีตัดเพราะว่าหัวหน้าก็เอาสายเล็กน้ำใส่เอาเสาสำลีถูกใส่แล้วก็เอาสายเล็กน้ำใส่นี่นะบ่ได้ตัดบ่ได้เอาไม้มาล้อมเลย Are you allergic? Kamsi is crying. Do you have some kind of allergy? sorry Allergy? that's fear คนจะเนาะไปหาสัตว์เนี่ยก็ไปล่าสัตว์นี่ก็บ่มีเนาะ โอ้แหงหาย แหงบ่มีเลย ไปหาใส่กับเอาหนูเอาหยังเนี่ย บ่เว้ยบ่อินเลย yes อันที่ว่าเครื่องปลาของดงพอไปหาแต่ตอนนับแต่ปี2009ปัจจุบันก็บ่ได้สอบยุทธหาเป็นหยัง เพราะยังไปหามันบ่ฮู้เดี๋ยวไปหาเนาะตัวอย่างเนาะเขาไปเก็บมะข่าบ่มะข่าเคยสวนไว้อยู่ในสวนแล้ว อืม อยู่ในป่าเพิ่นบ่มีจะไปสอบนั่นใดไปเก็บของเขาก็สิประมาณนั้นเนาะตัวอย่างแคมเขาเจ้าก็ปลูกเอาอยู่ในป่าเพิ่นบ่มีแน่สินะ This is because it's no more บ่ได้ NTMP to collect in forest. Mostly they grow on their own land. Okay. So reduced or stopped? Stop. Stopped. Okay. Hunting? Stop hunting. No hunting. Stop. Hunting stopped. Big. Just Grazing? They Grazing. don't do? Grazing. Oh no, they had buffalo. Did they do grazing in the forest? แต่ก่อนนี่แมันได้มียังก็พอเคยปล่อยสัตว์ยังเขาไปเลี้ยงสัตว์อยู่ตามทงตามหยังอยู่ในป่าเนาะ แต่ก่อนมี แต่ปัจจุบันนี้หยุดแล้วแมันบ่ อยู่แล้วเพ ย้ ราะ อน ว่า ว่าบ่มี พอตั้งแต่สัตว์ตายนะ they stop because after livestock die That was before 2017. Yes, but this is asking about last 10 years. last 10 years Okay. เดี๋ยวนี้ผมคิดใจกันถ้ามีเงินก็ยังอยากเลี้ยงอยู่เลี้ยงสัตว์นี่เพราะว่ามันดีใจมันเห็นสัตว์เราดีใจนะเลี้ยงแบะบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย This question is about. No, this one is about the last No, 10 years. no, but ดิน but บ่ this- เลี้ยง this is- ผ่านหมา this หัน is แล้วแม่ also น last หมอ 10 เพิ่น years. มีอยู่ Doesn't 6 say. เฮกตาร์ พวกดา โอ้ This one not. แต่เป็นดินชาวบ้านนี่บ่เป็นดิ Okay, นของ but ควาย it ยิ should นรวม be. เนาะ ดินหลวง นี่เขาเจ้าก็ยังเลี้ยงบ่ บ่เขาบ่เลี้ยงมีแต่พ่อผู้เดียวบ่เลี้ยง ไม่ใช่ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยัง Question. บ่เฮ็ดหยังปะอะไรนะ There. บ่ได้ปลูกยางพาราใส่ บ่เขาบ่เปิดทางอีก โอ้ มีแต่ว่าเขามาเลี้ยงควายเนาะเลี้ยงควายเลี้ยงแบะมีแต่ว่านอกเกิดมากินนออย่างเดียวนั่นสิปล่อยปะสินะ So grazing they stop because the animals die. yes What did the animals die on? Why did they die? Need ย้อน some ย้อน details. ตาย อันตายนี่ งัวควายอ่ะ บ่ฮู้เลยมาจากดินฟ้าอากาศนี่แหละ เป็นพยาธิบ่ เป็นพยานนะ this is เอาสัตวแพทย์ของกสิกรรมของเมืองกวดมาซักยาให้กาบ่ทน let's move to number 8
Forest clearance. Doesn't know why the animals died. Disease. Disease. พอดีแบบแต่ทำมันในระยะ10 ปีก่อนเนี่ยพอได้เฮ็ดให้บ่ ตั้ง ไม่ แต่ เห็นอะไรหรอก เยอะแต่ตั้งแต่ว่ามันอันน่ะปี1982เนาะเอาเมียนี่ปัจจุบันนี้ถึงปัจจุบันนี้บ่ได้ทางป้ายไทยจักเทื่อ โอ้ เออ so he didn't clear the forest for Okay, so no clearance. Alex yeah Tree plant. วันนี้ใน10 ปีผ่านมาเนี่ยพอได้ปลูกต้นไม้บ่ฮะ บ่ได้ปลูกแท้ตกปลูกไปซักนั่นแหละ เดี๋ยวไปซัก ไม่ซักนั่น My sec, yes yeah. he grows ปลูกไปซักบ่เดียว plantation จักต้นพอปลูกอยู่หั่น อ๋อก็ดิน 0.15มั้ย 0.15 0.15แล้วก็ทั้งหมดท่านมีอยู่เท่าไหร่200ปลายต้น about 200 and more 250 60นี่แหละ 250 within the size land size of 0.15 hectares. What? Teak Species. plantation, 0.15 hectares, 250 trees. And the reason for planting was อัน is ที่จะปลูกไม่ซักเลยนึงเพื่อยังพอ ปลูกก็เพื่อหยังก็ไว้ปลูกก็หั่นแหละแต่มันยาวมันก็จำเป็นก็เด็กตัดขายแค่ว่าตัวเองบ่ใช้ไม่เฉพาะไม่กันบ่ใช้ชีวิตของตัวเองเพราะมันน้อยดิ because it's not for consumption for subsistence. ไว้ครับใช้ครอบครัวซื้อมันน้อยนี่ is he planning to sell the trees or use them? He said because it's very little so some maybe we use it in the future. He used in the number 5. Number 5. Timber poles for own use. Sorry? 5. Timber poles Yeah. for own use. Yes. Yes. Right, sir. Yes, sir. Right, อันนี้ let's move to climate change. Yeah. อันนี้พอจะถามทัศนะของพอนะว่าในเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศใน10 ปีก่อนมาปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่ โอ้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง yes you see he said the temperature เปลี่ยนแปลง change but ประเด็นมันอันและระดับน้ำฝนเนี่ยได้พอ ระดับน้ำฝนนี่ก็ปี2018นี่หนักกว่าหมู่ เพิ่มขึ้นบ่ เพิ่ม ขึ้นalso precipitation also change increase และปริมาณบ่เรื่องเขาบอกว่าความถี่ของเกิดการเกิดน้ำท่วมเนี่ยเพิ่มขึ้นบ่หรือลดลง เพิ่มขึ้นตลอด and also increase of the frequencies of flood แห้งแล้งเลยบางทีแห้งแล้งมีบ่แห้ง อั แล้ น ง แห้งแล้งนี่10 ปีผ่านมาวะ แม่นละ แต่10 ปีผ่านมานี่ก็มีอยู่ มีอยู่ มี ปี 2015ก็แห้งแล้ง แล้วมันแห้งไม่คงมาความถี่มันแบบแรงยาวนานก็สิมี และแล้วนั้นเพราะบ่ได้เห็นคนหนาคนก็ Okay, frequencies of severity of drought also yes is it Yes. also used to happen เกี่ยวกับอันนั้นเด้ว่าเรื่องน้ำการเกิดฝนตกอยู่ในเขตป่าไม้อหย่างต่างๆตัวนี้มันก็มีเพิ่มขึ้นบ่หรือว่าลดลง เพิ่มบ่ ฮะ เพิ่มบ่ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น also in number 6 also increases Availability of water. yeah Okay. มันนี้เพราะตัวเกี่ยวกับ yes เกี่ยวกับตัวอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงคือเพิ่มขึ้นนี่มันได้กระทบหยังในต่อการดำรงชีวิตของพอ โอ้อันเรื่องอุณหภูมิของอากาศเนาะ กระทบบ่หรือบ่ กระทบบ่กระทบจัก บ่ เทื่ ก อ ระทบ is not effect เพราะว่าบ่ได้ออกจากกันเด้ for บ่กระท temperature บ so if you say no we don't need to ask this one right Sorry? if he say no Then you don't ask. yes Yeah, yes okay. but เกี่ยวกับว่าเรื่องปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นนี่มันได้กระทบต่อการดำรงชีวิตของพอบ่ ก
ก็มีแต่หนาแล้วความชีวิตของพ่อมัน yes effect because it's decrease เพราะว่ามันกระทบเรื่องหนาแหละ or what's that the fatty rice yield Okay, so it decreasing availability of food. yeah increase number 2 Number two. วันนี้เมื่อเกิดปัญหาว่าเรื่องน้ำแล้วก็ฝนหลายนี่พ่อก็ได้เขาไปป่าไปหาเก็บกับปลาขนมบ่ค่อยมีเนาะพอ บ่มี เมื่อกี้เนาะ บ่มี วันนี้ในทัศนะของพ่อคิดว่าในอนาคตนี่ฝนมันสิเพิ่มขึ้นบ่หรือมันสิลดลงในอนาคต อ๋ออันนี้ก็บ่แน่นอนเทื่อเด้อ เรื่องตัวนี้บ่แน่นอนเรื่องดินฟ้าอากาศเพราะว่าตัวเองก็บ่สร้างวิจัยว่าอากาศหนาวหรือเย็นมันบ่รู้เนาะ What is when he didn't what is he know and Didn't go to forest. and he don't know He don't know. 99. yes 99 Okay. Floods. and about the frequency เกี่ยวกับอันนี้ดิเกิดการเกิดน้ำท่วมนี่ดิพ่อมันนี่กระทบต่อครอบครัวเนาะต่อกัน กระทบก็ต้องขอเพราะว่าดินหนาวนี่ flood is the effect to his paddy rice So because affect by the rest. paddy rice Availability of food. and number 2 Yeah. Difficult. และมันท่วมหน้าเนี่ยพ่อก็ได้ยังขอเล็งเขาไปเขาฟ้าไปหาเชิงเขาฟ้าของดงอยู่บ่ได้เขา บ่เข้า บ่เขาเลยเนาะ บ่เข้ามีแต่เบิ่งหนาอย่างเดียว โอ้แล้วพอคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันยังมีโอกาสน้ำท่วมหลายบ่หรือว่า โอ้อันนี้มันบ่ได้ ภาษาว่าโอ้ตัวนี้เรื่องดินฟ้าอากาศมันเอาตัดสินบ่ได้เรื่องตัวนี้ no I cannot prediction cannot prediction เรื่องดินฟ้าอากาศนี่โอ้บ่ได้เด้ ที่ไหนบัดนี้ว่าเรื่องเมื่อกี้เนาะว่าเรื่องพอว่าเรื่อง Okay. เกิดแห้งแล้งเนาะแห้งแล้งในปี 2015 2015 ตอนนั้นมันได้กระทบต่อการดำรงชีวิตของพ่อบ่ว่าแล้ว เพราะว่าอันชีวิตของพ่อได้มันบ่กระทบ เพราะว่าแต่ว่ามันดินนาของพ่อซื่อๆเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนาซื่อ And then there was drought. drought yeah he also affected to his paddy field before Okay. So the same answer. Number two. Did he go to forest? ตอนแห้งแล้งพอได้เข้าป่าอยู่บ่ บ่ no บ่ไปยังละเอ้ย และพอคิดว่าในอนาคตมันยังสิแห้งแล้งต่อบ่ โอ้โหดีสาวบ่บ่สร้างเรื่องตัวนี้ Okay. ตัดสินบ่ได้เรื่องตัวนี้บ่สาว มันยัง And then there was the last one. ตัว with- ตัวใต้ตอนที่ว่าอยู่ในเขตป่าไม้เนี่ยได้มีการฝนตกเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามีการฝนตกมีเพิ่มขึ้นอยู่ในเขตป่าไม้ นี่ แต่มันได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเรา บ่ บ่ is no effect